สวัสดีครับผมก็อีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่3แล้วนะครับผมวันนี้จะมาสาธิตนะครับท่า thumb roll นะครับหรือการหมุนรอบนิ้วโป้งนั่นเองนะครับเป็นการสะบัดมีดหมุนรอบนิ้วโป้งนะครับผมจะทำให้ดูเร็วๆ1 ทีก่อนนะครับจับด้าน right handle นะครับจับแบบ reverse grip ครับแบบ right handleอีกรอบนะครับอีกรอบพอนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็ดูเหมือนยากนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็ว่ายากครับผมแต่ว่าผมว่ามันยากก็พอๆกับท่านี้นะครับคือก็จะอาศัยพื้นฐานการเข้าใจคล้ายๆกันครับเป็นการหมุนรอบนิ้วเหมือนกันนะครับผมจริงแต่ว่าอันนี้เรามาหมุนรอบนิ้วโป้งนะครับวิธีการนะครับขั้นแรกนะครับจับด้าน right handle กับ reverse grip นะครับจับแค่ด้าน right handle เท่านั้นนะครับแล้วครับเอียงนิดหน่อยเพื่อไม่ให้มีดไหลลงมานะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับขั้นแรกนะครับเพื่อความง่ายนะครับผมแนะนำว่าให้จับใกล้ๆจุดหมุนนะฮะถ้าเป็น BM โมเดล42เนี่ยให้จับประมาณรูที่3ครับ1 2 3นะครับประมาณรูที่3ครับประมาณรูที่3 1 2 3ครับนิ้วชี้นิ้วโป้งประมาณรูที่3นะครับจากนั้นเหลือ2ก็ได้นะครับตามขนาดนะครับแล้วแต่ขนาดมือด้วยที่จริงนะครับขั้นแรกของการฝึกเลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดเคยควงปากกามานะครับท่านี้จะทำได้ง่ายมากนะครับการสะบัดข้อหมุนเนี่ยจะเหมือนการควงปากกาหมุนรอบนิ้วโป้งทุกอย่างเลยนะครับผมวิธีการนะครับขั้นแรกนะครับเมื่อจับได้แล้วนะครับสะบัดข้อมือเข้าหาตัวนะครับมีพื้นฐานก่อนนะครับสะบัดเข้าหาตัวสะบัดเข้าหาพอสะบัดเนี่ยจะเห็นว่าด้านเซฟแฮนเดิลเนี่ยครับจะชนกับข้อมือนะครับชนข้อมือเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขนะครับแทนที่จะสะบัดมาตรงๆนะครับก็สะบัดเฉียงขึ้นนิดหน่อยนะครับเฉียงขึ้นนิดหน่อยเฉียงขึ้นตอนแรกเราสะบัดตรงๆนะครับชนนะครับสะบัดเฉียงขึ้นนิดหน่อยครับจะพ้นขึ้นมาอยู่ประมาณโคนนิ้วโป้งนะครับสะบัดเฉียงขึ้นนิดหน่อยจะพ้นขึ้นมาอยู่เหนือโคนนิ้วโป้งนะครับขั้นแรกให้ฝึกเท่านี้ก่อนนะครับฝึกเท่านี้ก่อนนะครับประมาณเท่านี้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับครับก็ขอโทษด้วยนะครับคือเมื่อกี้โทรศัพท์ของตากล้องเข้ามานะครับก็เลยพอไปช่วงคู่หนึ่งมาต่อกันดีกว่านะครับเมื่อกี้นะครับผมบอกว่าถ้าเกิดเราสะบัดข้อตรงๆนะครับสะบัดข้อเข้ามาตรงๆนะมันจะชนมือเรานะครับจะชนแขนหรือชนข้อมือนะครับวิธีการก็คือว่าสะบัดเฉียงขึ้นมานิดนึงนะครับหาข้อเฉียงขึ้นมานิดนึงนะครับพยายามให้ด้านเซฟแฮนเดิลเนี่ยขึ้นมาอย่างน้อยนะครับโดนโคนนิ้วโป้งจะดีมากเลยถ้าเกิดสามารถทำให้ขึ้นมาบนข้อนี้ได้นะครับอย่างนี้นะครับพยายามฝึกครับต้องปรับเข้ากับมือตัวเองนะครับเป็นอธิบายยากครับผมแต่ว่าไม่ยากมากที่จะทำนะครับฝึกเท่านี้ก่อนนะครับฝึกว่าชัวร์แล้วว่าจะสะบัดมาอีกครั้งเนี่ยก็ต้องโดนตรงนี้แน่ไม่ก็โดนตรงบริเวณนี้แน่นะครับเมื่อคิดว่าคล่องแล้วยังไงซะ10 ครั้ง100 ครั้งสะบัดอย่างนี้ก็ต้องโดนช่วงนี้แน่นอนจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นที่2นะครับซึ่งพอดีมันก็มีประมาณ3 ขั้นนะครับขั้นที่2เนี่ยกับขั้นที่3จะต่อกันเร็วมากนะครับขั้นที่2คือว่าพอสะบัดข้อปุ๊บนะครับก่อนที่มีดจะถึงบริเวณโคนนิ้วโป้งนะฮะหรือข้อนิ้วโป้งของเราปุ๊บหรือว่าjust thenนะฮะคือเมื่อนั้นเลยเนี่ยให้เราปล่อยนิ้วที่เบี่ยงออกนะครับแล้วปล่อยให้เซฟแฮนเดิลไหลไปหมุนไปรอบๆนะครับนี่คือขั้นที่2ขั้นที่3คือจับแกร็บไว้ปุ๊บแล้วแรงเหวี่ยงมีดที่เหลือนะครับบวกกับการหักข้อช่วยต่อด้วยทำให้มีดปิดเหมือนเดิมนะครับผมทำช้าๆนะครับขั้นที่1เหวี่ยงขึ้นมาถึงโคนถึงข้อขั้นที่
เมื่อถึงแล้วหรือเกือบถึงนะฮะเกือบถึงปล่อยนิ้วที่เหลือนิ้วโป้งตั้งไว้เหมือนเดิมเพื่อเป็นเสาคอยให้หมุนนะครับจะหมุนมาปั๊บปั๊บปั๊บถึงช่วงนี้ด้านเซฟไฮเดิลจะเข้าร่องมือแล้วนะครับก็บีบด้านข้างนะฮะหรือจะกำจะรับยังไงก็ได้ครับตามถนัดนะครับแต่อย่าขวางร่องนี้ปุ๊บด้านไบแฮนเดิลถูกแรงเหวี่ยงตามมานะครับสลับข้อมือช่วยเล็กน้อยปิดแบบนะครับดูได้เลยนะครับผมครับผมก็หวังว่าคงจะทำได้โดยเร็วนะครับก็แต่ว่าท่านี้นะครับก็เหมือนกับท่าที่หมุนรอบนิ้วชี้นะครับก็เป็นท่าที่ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับช่วงแรกๆนะครับก็อาจจะมีอาจจะแบบว่าเหวี่ยงขึ้นมาปุ๊บอยู่ตรงนี้บ้างปุ๊บนะฮะค้างอยู่แค่นี้แล้วก็ตกนะฮะไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดครับเพราะตอนแรกผมก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเหวี่ยงมาปุ๊บเริ่มหลุดอย่างนี้ก็ไม่ต้องเครียดนะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่สามารถแบบเข้ามาวูบประมาณนี้ได้แล้วนะแต่จับผิดพลาดนี่ไม่เป็นไรครับถือว่าใกล้สำเร็จแล้วนะครับก็พยายามปรับความเร็วให้น้อยลงนะครับเอาตามที่ตัวเองถนัดนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือว่าพยายามเบี่ยงให้เข้ามาที่ข้อนิ้วโป้งนะครับเมื่อเข้ามาใกล้เกือบถึงหรือพอถึงพอดีปุ๊บผมแนะนำว่าให้เกือบถึงนะฮะแล้วปล่อยพอดีนะครับปล่อยรับปิดครับก็จะสามารถทำได้โดยไม่น่าจะยากมากเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็เป็นท่าที่ต้องใช้เวลาฝึกฝนพอสมควรนะครับเมื่อทำท่านี้แล้วก็จะสามารถต่อยอดท่าอื่นที่สวยงามได้อีกมากมายเช่นกันนะครับผมก็ขอให้โชคดีครับ